ตึงเขียดเหลือเกินมีเท่าเดี๋ยวไม่รักเป็นบอกเอออุ้ยเขาก็บ่เคยได้ยินกันแต่วันเทียนได้สันจักเทียลุงตาหน่อยก็ไปป้อนข้อมูลเพิ่นจะว่ารู้ว่าทีนี้อาจารย์จะว่าจะคิดที่บอกเบสเดี๋ยวปกติกันถามเรื่องเกิดเป็นจะบอกเพราะอวิชชาความไม่รู้แหมแต่ต้องเป็นเรื่องเพราะอวิชชาเนี่ยคือความไม่รู้บอกกับแม่นอนกัน พ่อกับแม่มันเย็ดกันใส่คำนี้ดิพ่อกับแม่เย็ดกัน แต่ว่าหลวงตาหน่อยบอกว่ากันหลวงตาหน่อยบอกว่า คนนี้มันเกิดมาเพราะว่าพ่อกับแม่เย็ดกันไม่เห็นที่รู้แต่หน่อยเป็นบอกเลย หลวงตาหน่อยอะไรไปป้อนข้อมูลคือสมองคน เริ่ม หลวง เลย พ่อ นะคะ หลวงพ่อสงบปิดใหม่เลยแย่กันแล้วครับวะ เริ่มแล้วนะคะ ถ่ายทอดออกไปแล้ว เป็นอย่างมือก็อย่างนี้แย่งกันเรียนบ่เคยได้ยินเป็นเทศจักเกียนะ ปกติท่านจะไม่พูดอย่างนั้นครูจันทวันเนี่ยท่านจะพูด ถ้าเคยฟังท่านนะถ้าถามเรื่องความไม่เกิดทำไมคนถึงเกิดเนี่ยถ้าเป็นสไตล์ของครูจันทวันท่านจะบอกว่า เพราะอาวิชชาความไม่รู้ไอ้ความไม่รู้นี่แหละที่ทำให้คนหลงมันเกิดท่านจะไปในรูปแบบของลักษณะอย่างนี้นะท่านจะแนบปริยัติไปด้วยแนบท่านจะไม่ทิ้งตำราแต่วันนั้นเป็นสิ่งที่แปลกใหม่เหมือนกันหลวงตาเนี่ยอู้หลวงตาได้ยินแล้วอู้เลยมันอย่างนอกหลวงตาหน่อยไปป้อนความรู้ไหนค้ำกันเนี่ยค้ำกันเลยล่ะแย่กันเล่นเนี่ยครูบานี่ก็ชอบแย่ครูบาอาจารย์นะเราเป็นพระน้อยเราเราเป็นพระน้อยเราก็แย่ขอแย่ดูน้อยผู้ปฏิบัติธรรมเราจะวางใจยังไงกับผู้ที่ด้อยกว่าตนผู้ที่ต่ำกว่าตนเราเป็นพระใหม่พระน้อยใช่ไหมท่านก็บอกว่าใครผม17 พรรษาใครมากกว่าผมนิมนต์ทั้งนั้นท่านว่าอย่างนี้ท่าน17 พรรษาแล้วพระรูปนั้นใครมากกว่าผมนิมนต์ทั้งนั้นเชิญทั้งนั้นครูบาก็เลยพูดว่าพรรษาเดียวเดินนำหน้าได้ไหมแล้วก็พูดอย่างนี้พระพรรษาเดียวเนี่ยเดินนำหน้าได้ไหมแย่เล่นแย่ครูบาอาจารย์เล่นท่านก็มองหน้าเรานะเดี๋ยวท่านไม่พูดอะไรถ้ามีท่านอาจารย์ภาคท่าน20 กว่าพรรษาแล้วท่านก็เดินข้างหลังแล้วท่านก็อมยิ้มอยู่ตรงนั้นแต่ไม่ได้สนใจเรื่องพรรษาท่านเดินไหนที่ท่านเข้าสะดวกท่านก็เข้าไปท่านไม่บอกถ้าคนไม่ถามท่านก็ไม่พูดถึงเรื่องพรรษาเลยอาจารย์ภาคไปไหนท่านจะยกอาจารย์ตะวันขึ้นเพราะท่านถือตนว่าเป็นลูกศิษย์ของครูจันทวันแล้วท่านจะไปนั่งที่สูงกว่าครูบาอาจารย์ต่อให้พรรษาตนมากกว่าเห็นไหมแต่ว่าสมมุตินี่ก็ต้องใช้มันถูกท่านพรรษามากกว่าควรนั่งหัวนั่นเป็นสิ่งที่ถูกต้องเป็นสิ่งที่สมควรส่วนข้างในนั้นจะเคารพครูบาอาจารย์ก็เป็นเรื่องของข้างในข้างนอกก็ทำให้ถูกต้องตามสมมุติพระพรรษามากก็ไม่ควรกราบพระพรรษาน้อยนี่เรียกว่าอยู่เป็นตามสมมุติหากจะกราบกันจริงๆก็กราบอยู่ในจิตในใจนู่นเคารพกันข้างในนู่นจะเป็นสิ่งที่งดงามมากกว่าทั้งสมมุติและวิมุตติข้างในเราก็เอาข้างนอกเราก็เอาบางทีพระพรรษามากมากราบพระพรรษาน้อยเนี่ยมันก็ดูไม่งามต่อให้ข้างในจะยอมแค่ไหนก็ตามอย่างพระวัดเราเนี่ยมากราบครูบาพระพรรษาเยอะกว่าบอกจะกราบมากราบกันยิ้มให้กันก็พอแล้วรู้อยู่ว่าเคารพกันซึ่งในคุณธรรมนั้นเคารพเราเป็นครูบาอาจารย์เราก็รู้อยู่แต่ไม่ควรมากราบเราเป็นพระใหม่พระพรรษาน้อยตัวเราเองต่างหากที่ควรกราบ
ผู้ที่มีมันสามารถนั่นคือความเคารพในธรรมนี่ฝั่งพระเป็นอย่างนี้ฝั่งแม่ชีก็เหมือนกันไม่ต่างกันผู้บวชก่อนผู้บวชหลังเหมือนกันกับพระแม่ชีนักบวชคำว่านักบวชนี่ไม่ได้แปลว่าผู้ขอนะสมณะหรือนักบวชไม่ได้แปลว่าผู้ขอถ้าตามตำรับตำราเรียกว่าผู้ขอแต่สำหรับครูบาไม่ได้แปลว่าผู้ขอสมณะหรือเรียกว่านักบวชแปลว่าผู้สงบผู้เห็นภัยนี่คือสิ่งที่ควรแปลเป็นผู้เห็นภัยคือเห็นโทษของกิเลสตัณหาบุคคลได้เห็นโทษของกิเลสตัณหาในใจตนบุคคลนั้นแหละสมควรเรียกตนว่านักบวชไม่ใช่ผู้ขอสมณะไม่ใช่ผู้อ้อนวอนขอไม่ใช่ผู้ขอไปขอนั่นขอนี่พระพุทธองค์เองท่านก็ไม่เคยขอนะเวลาท่านไปบิณฑบาตท่านก็ไม่ได้ขอท่านก็แค่เดินไปตามสไตล์ของท่านเดินไปตามลักษณะของท่านตามนิสัยของท่านตามเหตุปัจจัยของท่านบุคคลใดเห็นสมควรให้ท่านก็เอาให้ท่านก็เอาไม่ให้ท่านก็ไม่เอาเห็นไหมเหมือนในบิณฑบาตตอนเช้าก็เดินอุ้มบาตรถือไปคนอยากให้เขาก็มาใส่เองนะไม่ได้แปลว่าโอ้โยมนะเอาของมาใส่บาตรมาโยมไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่ผู้ขออย่างนั้นนะท่านก็ถือเดินไปตามสไตล์ของท่านนะเดินไปดูลมไปดูการก้าวเดินไปนะผู้ที่ฝึกตนอยู่นะส่วนผู้ที่ฝึกตนเยอะสำเร็จแล้วถึงเป้าหมายแล้วท่านก็เดินเป็นข้อวัดของท่านเดินเพื่อแสดงธรรมการแสดงธรรมไม่ได้แสดงเป็นคำพูดเป็นการกระทำให้เห็นผมผ้าเหลืองเดินต่อแถวกันไปยาวแต่ภาษาอีสานกันยาวอันลาดนะมันงดงามนะครูบาหันไปดูโอ้บางทีเนี่ยน้ำตานี่ร่วงเลยนะเราเห็นพระเจ้าพระสงฆ์ที่เดินต่อแถวกันเป็นร้อยเกิดมาไม่เคยเห็นนะพอเห็นแล้วมันรู้สึกปีติใจเห็นแล้วมันงดงามเชื่อไหมว่าคนที่ทุกข์ระทมเศร้าหมองแค่เห็นพระเห็นสมณะที่เดินในบิณฑบาตตอนเช้ายังพอคลายความทุกข์ความกังวลลงได้บ้างเห็นไหมเป็นประโยชน์ไหมเป็นประโยชน์มากเลยนะการบิณฑบาตจึงเป็นการแสดงธรรมเช่นกันเป็นการทำให้เห็นสร้างเหตุอย่างคนกำลังที่คิดอาฆาตพยาบาทคิดจะฆ่ากันอยู่คิดประทุษร้ายกันบางทีได้เห็นสมณะเห็นพระเดินผ่านมาได้สติขึ้นมาบ้างนะสามารถระลึกสติขึ้นมาบ้างว่าโอ้เราเกือบแล้วนะเพราะเห็นอะไรเห็นสัญลักษณ์ของคุณงามความดีพระมันเป็นสัญลักษณ์ของความงามของความดีสัญลักษณ์แห่งศีลแห่งความบริสุทธิ์แต่ยุคสมัยนี้ไม่ว่ายุคสมัยไหนหรอกไม่ใช่สมัยนี้ทุกยุคทุกสมัยมีตั้งแต่สมัยพุทธกาลพระก็ยังมีทั้งดีและไม่ดีเป็นธรรมดาเพราะว่าพระก็คนทำไม่ใช่ก็คนมีกิเลสมาบวชนะครับบางคนก็บวชมาเพื่อแสวงหาเพื่อเลี้ยงชีพบางคนก็บวชแก้บนบางคนก็บวชตามประเพณีโอ้นี่เบญจเพสแล้วต้องบวชโอ้นี่จะแต่งงานแล้วก็บวชบางทีก็บวชไปบนมาก็บวชสะเดาะเคราะห์ก็มีบวชเลี้ยงชีพก็มีบวชหวังมรรคผลนิพพานก็มี
มันไม่ใช่ว่าจะบวชแล้วเป็นเหมือนกัน บางคนบวชหวังดีแต่ปลายเสียก็มีเรียกว่าต้นตรงปลายคดก็มีบางคนต้นคดปลายตรงอย่างครูบาทุยเนี่ยนะครูบาทุยนี่บวชเลี้ยงชีพนะสวดมนต์สวดอะไรตั้งแต่ยังไม่บวชกะว่าบวชมาแล้วจะไปหาสวดมนต์เอาซองเห็นไหมเจตนาไม่ดีเนี่ยเข้ามาบวชแต่พอบวชมาแล้วฝึกตนกลับดีกลับทำอย่างนั้นไม่ได้เพราะฝึกตนเข้าถึงศีลถึงสมาธิถึงปัญญากลับเป็นผู้งดงามเป็นผู้งอกงามในพระศาสนาจนได้ประกาศธรรมเป็นผู้สมควรประกาศธรรมของพระพุทธเจ้าเห็นไหมถ้าไปถามท่านก็แสดงอยู่ตลอดว่าท่านบวชมาเพื่อหวังซึ่งสมบัติหวังซองกันพูดง่ายๆนะเขานิมนต์ไปก็หวังว่าจะได้ซองเห็นไหมท่านก็พูดให้ฟังแต่พอท่านมาฝึกตนฝึกไปฝึกมาทำอย่างนั้นไม่ได้นะเห็นไหมต้นคดปลายตรงนะแต่ละคนไม่เหมือนกันเราจะเลือกเอาคนดีอย่างเดียวไม่ได้ปฏิเสธคนไม่ดีไม่ได้ที่มาสอนทุกวันนี้ก็สอนคนไม่ดีให้มันเป็นคนดีไม่ใช่หรอจริงไหมเพราะนั้นจะปฏิเสธคนไม่ดีไปได้อย่างไรครูบาเชื่อว่าคนคนหนึ่งมีทั้งดีและไม่ดีอยู่ในตนไม่มีใครเลวเสมอไปไม่มีใครอยากเลวด้วยแล้วก็ไม่มีใครดีเสมอไปนะมีทั้งดีและไม่ดีในตนแต่บุคคลใดจะฝึกสติฝึกปัญญาฝึกสติจนมีปัญญามีสติควบคุมสิ่งที่ไม่ดีในตนได้จนสิ้นไปแห่งความไม่ดีในตนนั้นนั่นแหละคือผู้สมควรเรียกว่าสมณะผู้เข้ามาประพฤติปฏิบัติธรรมเรามาอาศัยร่มกาสาวพัดอาศัยคำว่าศาสนาของพระพุทธเจ้าอาศัยทรัพย์สมบัติของพระพุทธเจ้าเรามาฝึกตนเพื่อให้งอกงามในความดีจริงไหมนักบวชเราจึงเป็นผู้ที่สมควรเห็นความไม่ดีในตนอะไรที่มันเป็นภัยในจิตในใจก็ปล่อยมันไปซะเมื่อเช้าเห็นแก้วโพสเรื่องรองเท้า เมื่อเช้านี่ใช่ไหมโพสเมื่อเช้านี่เหรอมันก่อนนะแล้วว่าจะไปศูนย์อะไรกับรองเท้าหายมันควรยิ้มรับด้วยซ้ำไปอุ้ยเราจะได้รองเท้าคู่ใหม่นะไม่ใช่ว่าเราไม่มีปัญญาหาเงินไปซื้อใหม่เห็นไหมรองเท้าหายน่ะสิดียังไงเราจะได้คู่ใหม่ไงจริงไหมคู่เก่าก็มันหายไปเราเคยไปถอดรองเท้าไว้ข้างรถตู้ตอนบิณฑบาตกลับมารองเท้าหายโอ้ดีเหมือนกันเว้ยเราจะได้คู่ใหม่แล้วใจที่วางใจที่มันฉลาดมันจะวางกับความรู้สึกที่ดีได้หาประโยชน์จากสิ่งที่มันเสียสิ่งที่เสียนั้นมีประโยชน์มุมมองมันจะไปมุมมองนั้นนี่เห็นไหมทุกประสบการณ์ที่เราสูญเสียจะมีปัญญาอยู่ในนั้นทุกความหลงจะมีความตื่นรู้อยู่ในนั้นเข้าใจไหมถ้ามันไม่หลงมันไม่รู้หรอกคนเรามันต้องหลงก่อนมันถึงจะรู้มันต้องเสียก่อนมันถึงจะเข้าใจมันเห็นภัยนั่นแหละท่านเรียกว่าเห็นทุกข์จึงเกิดปัญญาบุคคลใดเห็นทุกข์บุคคลนั้นเห็นธรรมนี่ที่ครูบาบอกว่าผู้ที่มีปัญญาย่อมหาประโยชน์ได้จากทุกสิ่งนี้ใช้ได้
ตั้งแต่พื้นฐานจนถึงที่สุดเรียกว่ามองหาประโยชน์จากสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะให้มันเสียแต่เกือบ อย่าให้มันเสียความรู้สึกด้วยนะมองถึงหลักสำคัญในความรู้สึกในมันก็เสียแล้วแต่อย่าให้ใจเราเสียบางคนทะเลาะกันเพราะรองเท้าแม่ชีวัดเรานี่นะวันนั้นเรากำลังอุ้มบาตรออกไปจะเป็นล้างเห็นใครรักเกิมพูดมาแม่ชีวัดเรานี่นะแต่เราจำไม่ได้ว่าใครมันจะมีใครมันก็มีอยู่แค่นี้นะอยู่ในวัดนี่นะเขาอาจจะใส่ผิดไปก็ได้ใครมันจะเป็นรักเกือบกันถ้าเขาเอาก็แสดงว่าเขาอยากได้เหมือนกันก็ดีเหมือนกันไปวัดหลวงปู่เยือนวัดหลวงปู่เยือนรองเท้าโยมหายคนมันเยอะเนาะวันนั้นรองเท้าเขาหายก็เดินเท้าเปล่าเขาบอกว่ารองเท้าหนูหายเอ้าเราก็ถอดให้เอาไปเห็นไหมพอถอดให้เรานึกว่าจะเอาไปใส่มันเอาไปแบ่งกันคนละข้างโอ้ยเราให้ไปใส่ไงเขาไม่มีรองเท้าใส่ไงพอได้แล้วเอาไปแบ่งกันคนละข้างรู้งี้ไม่ให้ดีกว่าแล้วก็ว่าให้ไปใส่เกือบหายเนาะบางก็ใส่รองเท้าหนังแท้กลับวัดนี่เดี๋ยวไปใส่ไว้แบ่งคนละข้างเห็นไหมเขาไม่ได้มองว่าจะเอาไปใส่เขาความรู้สึกทางใจเขาพอใจที่จะเอาที่จะรักษารองเท้าเขาชอบไหมเราทำบ้างอะไรที่ชอบอะไรที่มีความสุขก็ทำไปนะแบ่งกันไปคนละข้างใจที่มันมีปัญญาที่มันฝึกไว้นะเชื่อไหมว่าโลกนี้จะอยู่ง่ายขึ้นอยู่ง่ายมากเลยผู้ที่ฝึกตนไว้ดีแล้วย่อมนำสุขมาให้การมองโลกนี้จะเปลี่ยนไปหมดการประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมทำให้ใจตรงนี้มีเมตตาแน่นอนต้องมีเมตตาใจต้องอ่อนโยนด้วยฝึกปฏิบัติธรรมแล้วใจต้องไม่แข็งกระด้างต่อให้ข้างนอกแข็งกระด้างแค่ไหนก็ตามข้างในนี้อ่อนโยนเสมอจะให้เอารัดเอาเปรียบคนอื่นไม่มีทางคนอื่นเอาเปรียบได้ยอมนะแต่เราจะไม่เอาเปรียบเขาเป็นอันขาดนี่คือคนที่ใจมีธรรมคนที่เข้าถึงธรรมะจะไม่เห็นคนอื่นชั่วฟังคำนี้ไว้ให้ดีนะจับหลักนี้ไว้ให้ดีคนที่เข้าถึงธรรมะจะมองไม่เห็นคนชั่วเลยบนโลกใบนี้นะจะเห็นเพียงแค่คนที่หลงไปชั่วขณะเท่านั้นเพราะเราก็เป็นเช่นนั้นเราก็ไม่ได้อยากชั่วแต่บางทีมันมีสถานการณ์บังคับด้วยความเผลอในสติจึงขาดปัญญานะไม่รู้ว่าอะไรเป็นประโยชน์อะไรเป็นโทษหลงไหลไปกับอำนาจของกิเลสชั่วขณะหนึ่งเท่านั้นแต่ทุกคนสามารถกลับตัวได้กลับได้หากใจตรงนั้นมันใฝ่คุณงามความดีนี่ถ้าใจมันใฝ่ความดีมันเป็นอย่างนั้นแต่สมัยนี้คนมันแยกไม่แต่ดีแต่ชั่วยังไม่ออกเลยเชื่อไหมแยกดีแยกชั่วยังไม่ออกเลยคนในยุคนี้ไม่รู้อะไรเป็นอะไรเลยมีแต่ความเห็นแก่ตัว
เราเอาเปรียบคนอื่นได้แต่คนอื่นเอาเปรียบเราไม่ได้ มันกลับกันเลยโลกไปนี่หรือว่าครูบาเกิดอยู่ในสังคมที่มันเป็นอีกแบบหนึ่งก็ไม่รู้พอเรามาเจออีกแบบหนึ่งเราถึงกับอึ้งเลยว่ามันมีคนประเภทนี้อยู่ด้วยเหรอเพราะเราอยู่ในสังคมอีกแบบหนึ่งแต่มันมีจริงๆนะถ้ายังไม่ตายก็จะเห็นไปอีกเยอะครูบาเชื่อว่าคนที่อายุเยอะนะอย่างแม่ชีที่อายุมากๆแล้วน่าจะผ่านโลกมาเยอะก็จะเห็นอะไรมากมายแล้วเห็นทั้งคนดีคนชั่วนะและทั้งเห็นทั้งตัวเองดีและตัวเองชั่วนี่คือสิ่งสำคัญก็เพราะรู้ว่าตัวเองไม่ดีนี่แหละจึงมาฝึกตัวเองมันดีถูกไหมไม่ได้อะไรมากมายในการปฏิบัติธรรมมันเข้าถึงคุณงามความดีนะครูบาเชื่อว่าคนที่มาเข้ามาบวชเนี่ยทุกคนหวังความดีกันทั้งนั้นหวังความหลุดพ้นหวังความไม่เกิดกันทั้งนั้นทำอย่างไรล่ะจะเข้าถึงความไม่เกิดไม่จะพูดเหมือนครูยันตะวันท่านว่าคนที่มันเกิดมาเพราะว่าพ่อกับแม่เย็นกันท่านก็พูดถูกท่านนะเป็นหลักของชีววิทยาแต่ใครล่ะที่มาเกิดท่านลึกลงไปในเรื่องของจิตในเรื่องของนามธรรมใครล่ะที่มาครองกายนี้ใครที่มาเกิดนะใครที่มาเวียนว่ายตายเกิดอยู่นี่นั่นสิ่งที่มันลึกลงไปเหนือความเข้าใจของเราบางคนก็ว่าเอ้าทำไมถ้าว่าชาติหน้ามีจริงทำไมเราจำไม่ได้บางคนก็ว่านะซึ่งครูบาก็เคยคิดอย่างนั้นเอ้าถ้ามันมีจริงๆทำไมเราจำไม่ได้เพราะเราไม่รู้จักว่าไอ้ที่ไปเกิดมันไม่ได้มีหน้าที่จำมันไม่มีหน้าที่แค่รู้และที่สิ่งที่มันเก็บเป็นสมบัติของมันคือนิสัยอนุสัยเก็บความดีกับความไม่ดีนั่นไปในใจเรียกว่าบาปกรรมเด็กที่เกิดมาแต่ละคนจึงไม่เหมือนกันเนี่ยนี่เอาลูกพี่น็อตก็ได้ต้องเอาอื่นไกลนิสัยก็ไม่เหมือนกันเลยสองคนพี่น้องกันบางคนฟ้าแฝดเกิดมาเลี้ยงในสภาพแวดล้อมเดียวกันแต่นิสัยไม่เหมือนกันต่างกันแต่มีความคล้ายคลึงกันใกล้เคียงกันบ้างนะเพราะอะไรมันสะสมมาคนละอย่างบางคนสะสมความโกรธโทสะมามากอะไรหน่อยๆก็ผิดอกผิดใจโกรธเกี่ยวกันบางคนก็สะสมความเมตตาตั้งแต่เด็กๆมันรู้จักแค่แบมือขอมันก็ยื่นให้มีอะไรก็ค้นให้เพื่อนค้นให้เพื่อนนั่นเขาเรียกว่าอนุสัยหรือเรียกว่าสิ่งที่สะสมมาจนเป็นบารมีนะบารมีนี่คือนิสัยคือสิ่งที่สะสมเก็บกักไว้คนทานจนเกิดความเรียกว่าทานบารมีทานจนเป็นนิสัยก็จะเหมือนหลวงตาให้อย่างเดียวให้ง่ายด้วยนั่นแหละเขาเรียกว่าทานจนเป็นนิสัยเป็นบารมีกันมันให้ตั้งแต่เด็กนู่นให้ตั้งแต่อ้อนตั้งแต่ออกนู่น
ครูบาครับ คือบางความเห็นเนี่ยเขามองว่าหลวงตาเอาของให้โยมมันเป็นการประจบญาติโยมเหมือนกันนะครับ ทำได้เหมือนท่านไหมล่ะ ประจบได้เหมือนท่านไหมนะคนที่มองคนอื่นว่าประจบนะในใจนั้นมีความอิจฉาริษยานะใจที่อิจฉาริษยาเห็นคนอื่นทำความดีแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยทำดีเอาหน้าทำดีประจบสอพอทำดีอวด เพราะใจตนเป็นอย่างนั้นนะให้รู้เลยว่าการแสดงออกของแต่ละคนอยู่ ที่แสดงออกมานั้นเป็นสมบัติของเขาทั้งนั้น บางคนเห็นหลวงตาให้อุ้ยหลวงตามีแต่ความเมตตาท่านยกมืออนุโมทนาสาธุด้วยก็เพราะใจเขาดี ใจเขาเป็นอย่างนั้น เห็นหลวงตาทำอันเดียวกัน แต่คนที่มาเห็นแต่ละคนรู้สึกต่างกัน เพราะอะไรฮะนั่นคือการตัดสินท่านไปตัดสินหลวงตาด้วยความรู้สึกของตัวเองด้วยสมบัติของใจตัวเอง เข้าใจไหมเข้าใจสิ่งที่พูดไหมคนที่รู้สึกว่าคนอื่นทำดีเพื่ออวดเพื่ออ้างก็เพราะตัวเองเป็นอย่างนั้นเลยทำไมหลวงตาทำอยู่คนเดียวทำในเหตุการณ์ทำในกิริยาเดียวแต่ละคนมาเห็นนี่รู้สึกต่างกันเพราะอะไร เคยคิดถึงข้อนี้ไหมบางคนก็อุ้ยดีบางคนก็อุ้ยอวดนั่นทั้งที่หลวงตาทำอย่างนั้นน่ะจริงไหมมองให้มันกว้างอย่ามองแต่มุมตัวเองลองมองโลกนี้มันกว้างขึ้นหน่อยนะเปิดใจให้เป็นกลางๆไว้นะครูบาว่าถ้าคนโลกใบนี้มันประจบได้ครึ่งสักหนึ่งครึ่งหนึ่งของหลวงตานะโลกใบนี้คงน่าอยู่มากขึ้นจริงไหมพระพุทธองค์ท่านสอนอะไรล่ะทานพระพุทธเจ้าท่านสอนให้ทานหลวงตาเขาทำตามสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนคือทานท่านไม่กักเก็บนะทรัพย์สมบัติที่ญาติโยมถวายมามีศรัทธาถวายมาเป็นสมบัติของหลวงตาฟังให้ดีนะโยมที่ถวายมานะถวายเป็นสมบัติของหลวงตาพอเป็นสมบัติของหลวงตาแล้วหลวงตาท่านไม่เก็บส่วนหนึ่งท่านเอามาหมุนใช้ในวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เพื่ออะไรเลี้ยงหมู่คณะที่เข้ามาประพฤติปฏิบัติส่วนที่เหลือท่านแจกจ่ายเกื้อกูลมนุษย์โลกผู้ที่มาสัมผัสผู้ที่มาเกี่ยวข้องกับท่านตั้งแต่มูลนิธิต่างๆถูกไหมที่เราเห็นกันท่านทำหมดเลยใครมาขอท่านก็ให้หมดพระเจ้าพระสงฆ์วัดนั้นวัดนี้เข้ามาจะทำนั่นทำนี่ท่านก็ให้ท่านไม่เคยปฏิเสธเลยท่านมีมากท่านก็ให้มากท่านมีน้อยท่านก็ให้น้อยบางทีไม่มีก็ใช่มีเงินเท่าไรไอ้เราเก็บเป็นก้อนไว้กะจะไปทำกุฏิก็ต้องดึงออกมาเห็นไหมเพราะมันเป็นสมบัติของหลวงตาไม่ใช่สมบัติของครูบาที่คนถวายเงินมาให้ครูบาเขาไม่ได้ถวายให้ครูบาแต่เพราะเขาเห็นว่าครูบาอยู่กับหลวงตาเข้าใจไหมเขาจึงถวายครูบานั่นมันจะเป็นสมบัติของหลวงตานี่ก็ไม่ใช่สมบัติของครูบาเลยเพราะครูบาเป็นคนที่ไม่มีเงินปัจจัยทั้งหมดนั้นจึงออกไปเขาเรียกว่าออกไปสู่สาธารณะเพื่อประโยชน์ของคนก็พระพุทธเจ้าท่านสอนให้ทานพระมันจะทานไม่ได้หรอกบางคนว่าพระอะไรเนี่ยแจกเงินพระอะไรทานอย่างนั้นทานอย่างนี้
ก็สอนคนอื่นทานแล้วตัวเองไม่ทาน จะเอาอย่างนั้นเหรอจะให้พระเก็บเงินนั่นเหรอสะสมเงินอย่างนั้นเหรอก็เห็นกันอยู่ดิ ต้องเอาไปฝังไว้ ฮะ เอาไปฝังเก็บไว้ก่อนครับ เอามันฝังไว้อย่างนั้นเหรออันนี้อย่าว่าไปฝังเลยนะบ่เหลือบ่มีเหลือเราจะบอกว่า อย่าเพิ่งเอามาให้หลวงตานะถ้าเกิดจะทำกุฏิบอกเพราะว่าให้ปุ๊บหมดปั๊บเรารู้เลย ให้ปุ๊บหลวงตาใช้หมดปั๊บหมดจริงๆนะประเภทใช้เงินหนีเก่งหลวงตานี่เบอร์หนึ่งแต่ถ้าใช้เป็นประโยชน์แก่คนนะแก่ศาสนาแก่คนที่เดือดร้อนซื้อรถเขาเรียกอะไรอิมโมแลนเห็นไหม ครับ โรงเรียนนะสถานีตำรวจมูลนิธินั่นมูลนิธินี่โรงพยาบาลนะหน่วยงานต่างๆญาติโยมที่เดือดร้อนชาวบ้านที่ขาดแคลนท่านก็ช่วยตามกำลังของท่านที่ท่านมีแม้แต่คนที่อยู่ข้างในวัดนี่นะบางทีพระเป็นหนี้นะท่านจะบวชแต่บวชไม่ได้ แต่ใจเขาอยากบวชมากนะหลวงตาก็ช่วยอย่างน้อยก็ปลดความทุกข์ที่เขามีอยู่นั้นได้ ไปเปาะหนึ่งปลดความกังวลใจ เขาจะได้เข้ามาประพฤติปฏิบัติตน โดยไม่มีความกังวลใจบางคนเดือดร้อนมาร้องไห้ร้องห่มมาหลวงตาก็ช่วยท่านไม่เคยเลือกเลยและไม่เคยถามด้วยไม่เคยบอกมึงยืมกูไม่เคยพูดท่านให้ไปเลยนั่นคือนิสัยของหลวงตาเขาเรียกว่าให้ง่ายเพราะบารมีท่านเป็นอย่างนั้นนิสัยท่านเป็นอย่างนั้นเลยแต่เราเห็นแล้วเราเป็นยังไงบางคนเห็นว่าทำไมหลวงตาต้องให้ ตัวเองทุกข์เครืองใจเห็นไหมหลวงตาแจกคนนั้นแจกคนนี้ทำไมหลวงตาต้องแจกตัวเองไม่เห็นหรอกว่ามันห่วงสิ่งที่ท่านเห็นไหมว่าตัวเองกำลังห่วงอยู่มันทานหวังอะไรอยากให้พระสะสมเงินอย่างนั้นหรอเงินมันมีไว้ใช้ไม่ได้มีไว้เก็บเข้าใจไหมมันมีไว้ใช้อะไรที่เป็นประโยชน์หลวงตาจะพูดอยู่คำหนึ่งครูบาได้ยินหลวงตาพูดบ่อยมากคำนี้พี่น้องก็ได้ยินมันอยู่กับกูนี่มันเงินมันอยู่กูมันไม่มีประโยชน์หรอกถ้าไปอยู่กับมึงมันจะเป็นประโยชน์กับมึงถูกไหม ครับ เพราะกูไม่ได้ใช้กูเก็บไว้ไอ้ทุนสำรองเก็บไว้เท่าไหร่ตอนนั้นน่ะ900,000ที่อยู่ในบัญชีถูกไหม ตอนนี้ กล้าพูดเลย ตอนนี้เหลือเท่าไหร่ ตอนนี้ไม่มี200,000นี่ครับ 200,000ตอนนั้นมี900,000คนเดือดร้อนมาหลวงตาก็ให้น็อตมีเท่าไหร่นะเงินสำรองเขามีจังหวัดโอนให้มันเดือดร้อนมันไม่ใส่ก่อนอยู่กับพ่อก็มีประโยชน์อยู่กับมันจะเป็นประโยชน์กับมันท่านก็พูดขนาดนั้นคนจะโอนเงินในกันให้คนคนหนึ่งเป็นล้านเนี่ยเอาโดยไม่ได้คิดอะไรเลยมีใครทำได้บ้างเอามีใครทำได้บ้างเราอยากรู้ว่าพระวันไหนทำได้บ้างบอกเลยพระอย่างหลวงตานี่มีองค์เดียวนั่นข้างนอกก็กะลีกะล่าพูดเลยว่าข้างนอกนี่ไม่งามเลยทั้งเจอกันครั้งแรกทั้งเต้นร้องเพลงถ้าเห็นใหม่ๆเลยนะคนที่อินทรีย์ยังอ่อนๆนะเห็นหลวงตานี่กระเจิงหมดเหมือนที่สมัยหลวงปู่เจียเนี่ยใครเห็นหลวงปู่เจียครั้งแรกกระเจิงเลยถ้าอินทรีย์อ่อน
นะแต่ผู้ปฏิบัติธรรมเท่านั้นถึงจะมองข้ามกิริยามารยาทข้างนอกของท่านไปได้ แต่พอว่าสัมผัสกับท่านแค่ได้นั่งคุยกับท่านอย่างนั้นเปิดใจรับรองว่าติดงอมแงม สิทธิ์งอมเงียม ติดงอมแงมบอกเลยนะกลับไปบ้านแล้วก็คิดถึงหลวงตาทีนี้ต้องกลับมาใหม่มันเป็นอย่างนั้นเพราะอะไรก็เพราะข้างในมันดีไงมันงดงามไงนั่นเองว่าภาคชิริ้วหัวทองเขาว่าอะไรติดงอมแงมไม่เชื่อก็มาสัมผัสดูถูกไหมญาติโยมที่เข้ามาสัมผัสดวงตาทุกคนไม่งั้นหนีกันเจงหมดแล้วล่ะนะทำไมมาแล้วมาอีกมาแล้วมาอีกบางคนหนูบินมาอาทิตย์ละครั้งมาอย่างโยมกุ๊กโยมโบหัวเมียกูนั้นแต่หลวงตาไปไหนตีสามารถพยักอรุณอย่างเงี้ยพร้อมกับครอบครัวเขาไม่เคยกราบพระเลย เจอหลวงตาติดงอมแงมเลยหลวงตาลงกรุงเทพก็อยู่บริเวณนั้นต้องมาให้ได้ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะเราว่าเรามาสัมผัสดูจะรู้ว่าพระที่มีเมตตาเป็นยังไงโดยข้างในท่านเป็นโดยธรรมชาติท่านไม่ได้ดัดจริตเป็นเมตตาแต่มันเป็นเมตตาโดยธรรมชาติเราอยู่กับท่านมาปีกว่าเนี่ยเรารู้ดีข้างในท่านงดงามดวงตาอะไร ว่าช่วงสุดท้ายขอเป็นคำถามเลยครับ อืม คำถามจากคุณกายดีวาจาดีใจดี ขอโอกาสครับ เมื่อผมทำภาวนาแล้วกำหนดจนคำภาวนาหายไปพร้อมลม จากนั้นความรู้สึกหายไปเลย คล้ายๆหลับจะตื่นขึ้นมาตอนใกล้ครบชั่วโมงเป็นแบบนี้ทุกครั้ง ขอวิธีแก้ อย่างไรดีขอรับพระอาจารย์ ตัวนี้มันเป็นฌานฤาษีเรียกว่ามันหายหมดเลยลมหายเหมือนนั่งหลับไม่ฝันนะเรียกว่าตกภวังค์จิตตกภวังค์วิธีแก้คือเดินนะเดินดูลมอย่าไปนั่งดูลมฝึกสติกับกายก่อนบางทีลมมันละเอียดมันจับลมไม่อยู่ปุ๊บสติขาดปุ๊บไปจิตตกภวังค์หายเป็นฌานฤาษีนะ มันเข้าลึกเกินใช่ไหมครับ ใช่มันลึกถามว่าสบายไหมสบายนะแต่มันจะไม่เกิดปัญญาอยู่ในนั้นความรู้สึกหายไปหมดคล้ายๆคำว่าอารูปประพรมเครื่องรับสมุดปิดสนิทเลย ไม่รู้เรื่องรู้ราวไม่รู้ว่าไปอยู่ที่ไหนด้วยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น จะรู้สึกตัวอีกทีนึงคือตื่นมาเหมือนหลับไม่ฝันนั่นแหละพูดง่ายๆลักษณะเดียวกัน ระหว่างที่นั่งอยู่อย่างนั้นก็นั่งนิ่งอยู่อย่างนั้นเป็นฌานฤาษีครูบาเรียกว่าฌานฤาษีนะวิธีแก้ก็คืออย่าไปนั่งหลับตานะเดินดูลมยืนดูลมนั่งลืมตาดูลมเกาะลมให้ได้ก่อน จากคุณณัฐกิจครับ เมื่อคำภาวนาและลมหายใจหายไปเราต้องกำหนดอย่างไรต่อครับ อยู่กับผู้รู้ที่ว่ามันหายนะไม่ได้ภาวนาเอาลมนะไม่ได้ภาวนาเอาคำบริกรรม แต่อาศัยคำบริกรรมและลมนั้น เพื่อพัฒนาผู้รู้นะคำบริกรรมจะหายลมจะหายก็ตามนะอยู่กับผู้ที่รู้ว่ามันหายเข้าใจไหมใครล่ะไปรู้ว่ามันหายนะลมหายก็หายไปสิแต่รู้อยู่ว่ามันหาย นี่แหละย้อนกลับมาถึงตัวผู้รู้นี้จนมาเห็นผู้รู้นี้อย่างแจ่มแจ้งเข้าใจไหมไม่ได้ภาวนาเอาความสงบนะแล้วไม่ได้ภาวนารังเกียจความไม่สงบด้วยใครล่ะไปรู้ว่ามันสงบใครล่ะไปรู้ว่ามันไม่สงบนะสงบกับไม่สงบนั้นเป็นเพียงแค่อาการเป็นเพียงแค่สภาวะที่มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะแต่ใครล่ะไปรู้อาการที่มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปย้อนกลับมาเห็นตัวนี้นี่เข้าใจไหม
จากคุณสุสะทพรครับครูบาคะเวลาเกิดสภาวะหายใจไม่ออกไม่สามารถดูลมได้ มีแต่ความกลัวตายควรจะเริ่มฝึกยังไงคะ มันดูลมไม่ได้ มันกลัวตาย จะกลัวก็ตายไม่กลัวก็ตายถูกไหมกลัวก็ตายไม่กลัวก็ตายตายก็ช่างมันกลัวอะไรกลัวก็ตายไม่กลัวก็ตายแต่ถ้าดูลมยังพอที่จะเป็นอิสระจากความกลัวนั้นได้ก็ฟื้นดูไปมันไม่ตายหรอกนะเชื่อเถอะนะอย่าให้กิเลสมันหลอกอย่าให้ความรู้สึกมันหลอกอย่าให้ความคิดมันหลอกมันลวงเราเพื่อกั้นการพึ่งปฏิบัติใครมาดูลมตายมั้งเอาอยากจะรู้เหมือนกัน ดูลงไปฝึกสติมันตื่นรู้ขึ้นมากลัวก็ตายไม่กลัวก็ตาย จากคุณชัยพิชิตครับกราบเรียนถามครับนั่งแล้วเข้าไปถึงสภาวะที่ทุกสิ่งทุกอย่างเชื่อมหากันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันทั่วจักรวาลไม่มีสมมุติโล่งๆเบาๆอยู่คืออาการอะไรครับ มันเป็นสังขารเขาจะคำว่าสังขารไหมอยู่ในความว่างคิดว่าว่างในลักษณะคนที่เป็นอย่างนี้จะเป็นมโนภาพที่เหมือนล่องลอยอยู่ท่ามกลางจักรวาลนะไม่มีวัตถุสิ่งของไม่มีตัวตนลอยอยู่แต่ความรู้สึกล่องลอยอยู่ท่ามกลางจักรวาลนั้นนั่นเรียกว่าสังขารนะที่ปรุงให้เกิดเป็นความว่างแต่ไม่ได้ว่างจากสังขารเข้าใจไหมนี่เรียกว่าคิดว่าว่างแต่ไม่ได้ว่างจากความคิดนะดูมันดีๆดูให้มันละเอียดนะมันเป็นการคิดว่าว่างมันจะคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างเชื่อมเป็นอันเดียวกันเป็นสังขารตัวละเอียดมากนะมันต้องว่างจากความคิดนะว่างจากเจตนาว่างจากความรู้สึกว่างจากดีจากชั่วว่างจากสุขจากทุกข์ว่างจากสงบจากไม่สงบนะว่างจากเกิดว่างจากตายนะนั่นจึงจะเป็นเรียกว่าอุเบกขาจิตนะหรือเรียกว่าว่างจากจิตนะคำถามจากคุณคชาครับขอโอกาสถามครับผมนั่งดูลมหายใจเห็นกายเห็นใจได้เองจากยาวเป็นสั้นต่อมาลมหายใจเกิดเป็นปิติสุขตามมาต่อมาเห็นมันคิดเองทั้งหมดนี้ยังรู้สึกร่างกายหายใจอยู่ตลอดเวลาอย่างนี้ถูกหรือเปล่าครับถูกทำให้มากขึ้นอีกถูกต้องแล้ว ถ้าไม่ใช่คนไทยประมาณว่ายังไม่ได้สัญชาติจะบวชได้ไหมครับฝรั่งก็บวชได้นะบวชได้นะบวชได้หมดนะครับพระฝรั่งก็เยอะแยะบวชได้อาจจะต้องมีมันถูกกฎหมายเท่านั้นเองหากยังไม่ได้สัญชาติการต่อวีซ่าก็ต้องทำให้ถูกต้องตามกฎหมายกฎประเทศชาติส่วนมันการบวชมันไม่ได้เกี่ยวกับประเทศอะไรนะไม่เกี่ยวกับสัญชาติอะไรนะเป็นสากลจากคุณสุรชัยกราบเรียนถามครูบาครับจริงไหมที่ก่อนจะตายในเสี้ยววินาทีในเสี้ยววิจะมีจุดตัดว่าเราจะไปอยู่ในภพภูมิไหนเสี้ยววิที่คิดดีคิดถึงธรรมคิดถึงชั่วที่ทำมาครับบอกว่าจะขอยกตัวอย่างสมัยที่พระพุทธเจ้าท่านแสดงธรรมเรื่องพระที่ท่านห่มจีวร
ท่านมีความยึดมั่นถือมั่นจีวรท่านพอท่านตายปุ๊บท่านก็ไปเกิดเป็นแมลงแทะผ้าอย่างนี้ เป็นไรครับ เป็นไรแทะผ้าเป็นแมลงที่กัดกินผ้าเพราะว่าอะไรเพราะว่าท่านมีความยึดความอาลัยอยู่ในผ้านั้นเพราะสมัยก่อนมันหายากผ้าเป็นสิ่งที่หาได้ยากมากไม่เหมือนยุคสมัยนี้ใจท่านยิ่งไปคล้องเกี่ยวกับผ้าเพราะท่านมรณภาพท่านจึงไปเกิดเป็นแมลงเป็นไรที่คอยกัดกินเนื้อผ้าเพราะอะไรนะเพราะความรู้สึกที่มันโน้มมันยึดไปมันคิดไปเรื่องนั้นนะคนที่สามารถตั้งอยู่กับลมได้ถึงจะเข้าถึงอสังขตได้พระอรหันต์ทุกลูกทุกองค์ตายพร้อมกับลมฟังไว้ให้ดีพระอรหันต์ทุกองค์ตายพร้อมกับลมเท่านั้นแม้แต่พระพุทธองค์เองท่านก็ตายดับไปพร้อมกับลมในวันที่ท่านจะสิ้นเรียกว่าตายหรือเรียกว่ามรณภาพหรือเรียกอะไรก็ตามพูดภาษาบ้านๆคือตายนะท่านไล่เข้าฌานหนึ่งฌานสองฌานสามฌานสี่ท่านไล่สมาธิหรือที่เราเรียกว่าไล่ดูลมนั่นแหละพระอนุรุทธะตามรู้วาระจิตของพระพุทธองค์ว่าท่านกำลังทำอะไรท่านไล่จนไปถึงที่สุดแล้วท่านก็ไล่ลงมาถึงต่ำสุดทวนกลับไปกลับมาและท่านออกดับไปพร้อมกับลมหายใจหรือเรียกว่าสมาธิขั้นกลางๆเรียกว่าอุปจารสมาธิมีสติรู้ลมเข้ามีสติรู้ลมออกเกาะอยู่กับลมและดับไปพร้อมกับลมนี่แม้แต่พระพุทธองค์เองท่านก็ดับขันธ์ปรินิพพานแบบนี้พระอรหันต์ทุกลูกต้องดับขันธ์ปรินิพพานแบบนี้ตายแบบนี้ต่อให้จะบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วก็ตามแต่ก็ต้องตายกับลมท่านยังบอกว่าเราตถาคตมีวิหารธรรมคืออานาปานสติจนวันตายคืออยู่กับลมจนวันตายตายไปพร้อมกับลมจิตตั้งเด่นเกาะอยู่กับลมจิตไม่ไปเกาะเกี่ยวกับความนึกคิดไม่ไปเกาะเกี่ยวกับความรู้สึกใดๆพูดง่ายๆคือจิตเกาะอยู่กับกายคือลมหายใจไม่ไปเกิดในความคิดไม่มีมโนภาพไม่มีสังขารปรุงแต่งดับไปพร้อมกับกายดับจิตไม่มีที่เกาะเกี่ยวอสังขตะพบตรงนั้นนิพพานพบตรงนั้นเหมือนไฟที่ไม่มีเชื้อไม่มีไฟไม่มีไฟเกิดขึ้นได้เพราะมีเชื้อในเมื่อเชื้อให้มันเกิดไม่มีภพชาติจึงไม่มีภพชาติไม่มีก็สิ้นแห่งความเกิดเรียกว่าอมตะนี่ครูบากล้าพูดถึงขนาดนี้เพราะทุกองค์ทุกท่านพระอรหันต์ทุกท่านต้องดับขันธ์ในรูปแบบนี้นะแม้แต่พระพุทธองค์เองท่านก็ดับอย่างนี้ทำไมต้องฝึกอยู่กับลมล่ะเข้าใจหรือยังนะคือทำไมต้องฝึกอย่าประมาทนะแม้แต่วาระสุดท้ายอาจจะตายไปพร้อมกับลมก็ได้อาจจะเข้าถึงคำว่าอสังขตะตอนสิ้นใจก็ได้นะอย่าประมาทฝึกเกาะกับลมไว้ตายไปพร้อมกับลมนี้ให้ได้เข้าใจไหมว่าขอเป็นคำถามสุดท้ายนะจากคุณสัตสถาพรครูบาคะเทวดาประจำตัวมีจริงไหมคะ มีเทวดาคืออะไรอ่ะถ้าเราไปหมายเอาเทวดาแบบว่าอยู่บนสวงสวรรค์
เป็นดวงวิญญาณหนึ่งที่คอยมาปกปักรักษาเรานะเหาะลงมาอยู่กับเราอันนั้นเขาเอาไว้หลอกคนอนุบาลเด็กอนุบาล เอาแบบคอยคุ้มครองเราอย่างนี้เหรอครับ มีเทวดาประจำตัวนี่มีนะเทวดาคือคุณงามความดี คนดีถูกไหมคนที่เป็นเทวดาคนมีบุญ บุญกุศลที่อยู่ในเราจะคอยคุ้มครองเรา นั่นเรียกว่าเทวดาประจำตัวนะทีนี้อสุรกายประจำตัวก็มีเช่นกันอสุรกายประจำตัวเวลามันโผล่ขึ้นมามันก็ทำลายเรานะมีหมดนะทั้งเทวดาและก็มารนี่เรียกว่าไอดีไอชั่วบุญกุศลที่เราเจริญไปนั่นแหละจะคอยคุ้มครองเราไม่ใช่เทวดาที่เราเข้าใจกันว่าอยู่สวรรค์ท่านนั้นท่านนี้จะลงมาคุ้มครองเราอย่างนั้นไม่มีแต่จิตใจของเราที่ เป็นเรื่องของจริต เข้าถึงคุณงามความดีนะมีความเมตตา มีกุศลมีบุญกุศลที่เรียกว่าภพของเทวดาจิตชนิดนี้จะคุ้มครองเรานั่นเรียกว่าเทวดาประจำตัวเข้าใจไหมนะสิ่งนี้จะคุ้มครองเราได้กรรมนั่นแหละจะเป็นเครื่องคุ้มครองเรากรรมนั่นแหละจะเป็นเครื่องจำแนกสัตว์กรรมดีดีกรรมชั่วชั่วนะไม่ใช่ว่าทำดีได้ดีบางคนว่าทำดีแล้วทำไมทำบุญทำความดีกับคนไม่ขึ้นนะทำความดีแล้วทำไมไม่ร่ำไม่รวยโอ้มันเข้าใจความดีผิดเข้าใจคำว่าบุญผิดบางคนทำบุญแล้วหวังไงหวังร่ำหวังรวยไงทำไมคนนั้นมันทำแต่ความชั่วทำไมมันร่ำมันรวยแม้แต่บุญกุศลยังเข้าไม่ถึงเลยยังไม่เข้าใจเพราะเราเชื่อว่าบุญกุศลเป็นอย่างนั้นไงนะเราเข้าไปถึงคุณงามความดีด้วยซ้ำนะทำดีคือดีเลยเรียกว่ากรรมคือการกระทำไม่ใช่ทำดีแล้วรวยเนี่ยคนชั่วก็รวยได้คนโกงประเทศชาติก็รวยได้โจรมันก็รวยได้นะมันไม่เห็นมันทำความดีเลยนะว่าครับถ้าแต่เราทำชั่วแล้วมันจะมีอะไรมาคุ้มครองเราได้ คนทำชั่วมันจะอะไรมาคุ้มครองนะเว้นแต่ว่ามันไม่ทำชั่วนั่นแหละการไม่ทำชั่วนั่นแหละจะเป็นสิ่งคุ้มครองมันจากความชั่วจริงไหมมีสติรู้ดีรู้ชั่วนะมีสติมีปัญญารู้ว่าสิ่งนี้เป็นคุณสิ่งนี้เป็นโทษนะคบนักปราชญ์คบบัณฑิตคบอะไรนะในเมื่อเรายังโง่อยู่ก็ต้องคบนักปราชญ์คบบัณฑิตได้ยินได้ฟังนะสิ่งที่ท่านแสดงแล้วเอาไปฝึกตนไปสอนตนให้มันเกิดความเฉลียวฉลาดขึ้นมานะเกิดให้รู้ว่าอะไรดีอะไรชั่วขึ้นมาบ้างนะบางคนนี่ทำบุญนี่โอ้ยหวังทำบุญเสริมกิเลสไงเสริมตัณหาเสริมความอยากสาธุอย่างนั้นอย่างนี้ขอนั่นขอนี่ลูกช้างข้าพเจ้าเอาแล้วถ้ามันเริ่มต้นสาธุก่อนแล้วมันข้าพเจ้าลูกช้างบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้กระทำในวันนี้นั่นนะมันเริ่มขอแล้วทีนี้ขอให้ข้าพเจ้าร่ำรวยมีอายุมีสุขภาพดีไม่ป่วยหายป่วยจะหายได้ยังไงมันเป็นหลังโลกเข้าใจไหมขออย่างนั้นเหรอทำบุญขออย่างนั้นเหรอครูบาขอบารมีหน่อยมาหาเรานะมาขอบารมีจากครูบาเอาเงินมาหรือว่าอยากได้บารมีคือนิสัยไงมาขอเราก็จะให้ไงเอาบารมีทานไปเอาเงินมาหรือว่าก็จะไปทำกุฏิที่นี่กับไอ้มันลงมาขออะไรอ่ะพอเราให้บารมีนะบารมีคือนิสัยเราจะสร้างนิสัยให้รู้จักทานนะพอเราขอเงินกับไปอีกแบบหนึ่งมันจะมาขออะไรกันแน่ขอบารมีเห็นไหมบอกว่ามาขอบารมีจากครูบาแม้แต่คำว่าบารมีก็เข้าใจผิด
คิดว่าเราจะมีพลังวิเศษให้ฮะ เข้าใจว่าเป็นความดีครับขอความดีจากคนอื่นได้ มันขอกันไม่ได้ เราบอกทางได้ เราบอกว่าควรทำยังไงได้ไอ้ความดีเป็นยังไงเนี่ยเราบอกได้ เห็นไหมเราเป็นเพียงแค่ผู้บอกนะ ก็ใช่ไหม ก่อนผมก็ไปขออย่างนี้นะ โอ้ยเราก็เป็นครูบาเองก็เป็นเหมือนกันเนี่ยขอไปหมดเหมือนกันเนี่ยเพราะเรารู้เนี่ยเมื่อก่อนเราก็หลงมาก่อน เราถึงรู้แล้วเราถึงเอาความหลงตัวเองมาเล่าให้ฟังนะมาเปรียบเทียบให้มันเกิดสติปัญญาขึ้นมาบ้างก็ลองเปรียบเทียบดูในสิ่งที่ครูบาพูดนี่จริงหรือไม่จริงนะถูกไหมก็จะไม่พอมีปัญญาเทียบเคียงดูอยู่มั่งเหรอนะนี่แหละนะครูบาไม่มีบุญให้ใครไม่มีเลยนะจะมาขอบุญจากเราไม่รู้สึกว่าเรามีบุญให้ใครเพราะเราเป็นคนที่ไม่มีบุญให้ใครนะบางคนก็มาให้เราเหยียบหัวให้นะเราบอกว่าโอ้อย่าพาเราเป็นพระวิเศษวิโสเลยอย่าพาเราเป็นอาจารย์ขังเลยนะเอาอยากให้เหยียบก็เหยียบถ้าเหยียบแล้วมันภูมิใจมันพอใจเราก็บอกว่าเห็นไหมล่ะแค่การยอมรับนะมันไม่ทุกข์มันจะทำให้เราไม่ทุกข์เราเหยียบหัวเนี่ยเราบอกว่าให้คนข้างๆเหยียบดูหน่อยได้ไหมไม่ได้จะเหยียบได้ต่อยกันเลยแต่ทำไมเราเหยียบแล้วทำไมได้ล่ะแค่นี้มันก็มีธรรมอยู่ในนั้นเห็นไหมการยอมรับนั่นแหละคือการปล่อยวางการพร้อมที่จะยอมรับสิ่งนั้นสิ่งนั้นจะไม่ให้โทษแม้แต่ทุกข์หากเรายิ้มรับความทุกข์ทุกข์นั้นจะไม่เป็นทุกข์อีกต่อไปเข้าใจไหมเนี่ยถ้าเราพร้อมยอมรับความทุกข์ทุกข์นั้นจะไม่กลายเป็นทุกข์เลยแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราฝืนทุกข์เราไม่ยอมรับความทุกข์เราจะทุกข์ไม่รู้จบเหมือนความสงบความไม่สงบเนี่ยเราเห็นความไม่สงบเกิดขึ้นเรารังเกียจความไม่สงบเราทุกข์มากเราอยากสงบเราจะไม่มีทางพบความสงบแต่เมื่อเราก็ตามถ้ามันไม่สงบเราก็รู้ว่ามันถูกต้องแล้วมันเป็นของมันอย่างนั้นมันถูกต้องแล้วนะมันไม่สงบมันก็ถูกต้องแล้วมันสงบมันก็ถูกต้องแล้วนี่คือความสงบที่แท้จริงสงบจากความอยากนั่นแหละสงบจากตัณหานั่นแหละไม่ได้สงบด้วยสภาวะแต่สงบด้วยปัญญาสงบด้วยวิปัสสนาแล้วใจก็จะคลายความยึดมั่นถือมั่นออกได้จากความสงบและไม่สงบนั้นเรียกว่าอุเบกขาจิตนะลองไปดูนะไปเพียบเคียงดูนะภาวนาแล้วทำใจให้ไม่ได้อย่างนี้เตรียมใจให้ไม่ได้อย่างนี้แล้วก็นั่งภาวนาดูไปจนมันเกิดขึ้นในจิตในใจตนนะครูบาก็ขอให้กำลังใจนะวันนี้ก็สมควรแล้วล่ะเอาพอ